ต้องจะได้โอ้หยุดก่อนเบบีพ่อแม่เธอแดกอะไรมาทำไมบังเกิดได้เธอได้น่ารักขนาดนี้ พ่อแม่ฉันกินเนื้อหมาค่ะ เลยทำให้ฉันน่ารักขนาดนี้